ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมมาครับมาในสิพามากินข้าวเสากันครับผมเราก็จะมีลาบหมูนะครับผมลาบน้ำตกครับผมกับคอหมูย่างนะครับเนาะมาครับมานี่กินหน้าบานครับกับผักสดๆเอาครับนี่ครับมีผักซี่นะครับเนาะนี่ครับแล้วก็มีไปมรพาครับผมแซ่บๆครับผมมากินน้ำกันครับครับโอ้ยแซ่บหลายครับมันกินข้าวเช้าครับกินอยู่หน้าบ้านครับผมครับผักกาดสดคักดีครับสดคักสดแน่ครับเสือไม้ยังมีดินอยู่เลยครับผมสดแห้งครับมาล้างเอาครับผมแซ่บหลายครับมาครับกินต่อครับผมเบิ่งครับนี่คำใหญ่ๆครับสดๆครับกรอบหอมๆเลยครับผมแซ่บคักนี่ครับคำใหญ่ๆครับผมกินกับลำน้ำตกเขาครับผมยัดเข้าไปครับผมแซ่บคักนะอยากครับผมเรื่องพักๆนี่ครับอยากแห้งครับผมโอ้แซ่บคักหลายครับผมนี่ครับคำใหญ่ๆกันไปเลยครับผมมาครับแซ่บน้ำกันครับมื้อนี้นี่ครับกินกับแตงครับมีครับผมแซ่บคักดีครับกินเขากับผักนะครับเรื่องมีผักแก้วนี่ครับมักแห้งครับผมมาครับคำใหญ่ๆน้ำกันครับผมแซ่บๆครับผมมาครับคำใหญ่ๆครับผมแซ่บหลายครับยัดเอาครับผมเขียวน้ำมันกับบอท่านนะครับผมแซ่บคักดีรอครับผมมาใส่ทั้งมือทั้งสอนทั้งยังน้ำกันเลี้ยวหันมือครับผมแซ่บแห้งครับผมมีเวลาเฮ็ดกินนะครับส่วนมากก็สิซื้อกินนะครับเนาะก็บ่ว่ากันนะครับเนาะเดี๋ยวเวลามีก็จังเฮ็ดครับผมตรงนี้เฮามีภารกิจเฮาหลายอย่างครับผมมาครับแซ่บๆน้ำกันครับนะครับนี่ครับกับผักใบเขียวๆครับคำใหญ่ๆนะครับยัดเอาครับผมแซ่บดีครับมาครับก็กินหลายแน่นะครับนอกช่วงเมื่อยครับผมมาครับแซ่บๆน้ำกันครับผมว่าจะมีผักครับผมกินกับยังก็แซ่บครับผมมาครับนี่ครับคำใหญ่ๆครับแต่คิดว่าก็จะกินบ่เบิดนะครับเบื้องต้นนะครับมันเริ่มจะอิ่มแล้วครับผมเริ่มสิกินบ่เบิดแล้วครับฟื้นครับผมเอาไว้ครับผมมีคนกินกระถิ่มคือเก่าครับผมเอาก็ฟื้นกินไปครับผมเพราะมันแสบอยู่ครับแต่ว่ามันอิ่มครับกินหลายแห้งครับเขาก็เป็นถ้วยครับตกคอหมูย่างแล้วบักย้ายนึงครับกินกันคน2 คนกินบ่เบิดแล้วครับเอามันสายกินผักครับผมมาคักผักนี่ครับมาครับแซ่บๆน้ำกันเลยครับผมมีระดับกับบางอย่างนะครับผักว่าจะมีแนวเกี่ยมมันครับแซ่บหลายครับผมมาได้ครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมนี่ก็เสียผ้ามากินลาบน้ำตกกับข้อหมูย่างเขานะครับเนาะแซ่บๆน้ำกันครับผมนี่ครับกินกับแตงคำใหญ่ๆคือเก่าครับว่าจะมีผักนะครับโอ้ยแซ่บหลายครับผมมาเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับนี่ครับเบิดแล้วครับเลือกแล้วครับผักปลอดสารพิษมีร้อยหนอนเลยครับผมนอนกินครับเราต้องเลือกเอาครับไปกินต้มซี่ต้มหายกินนอนเข้าไปเป็นพยาธิอีกครับผมเราต้องเบิ่งน้ำเนาะครับเนาะเสียบร้ายครับผมต้องห่วงครับมาครับเบิดเรียบร้อยครับผมเป็นที่เรียบร้อยครับผักบางอย่างหลายครับผมเขาบนเน้นผักครับผมครับผมแล้วฝากพี่ฝากน้องนะครับผมเป็นบ้านๆกินง่ายๆเท่านั้นครับผม
ขอบคุณสำหรับผู้คนมาเขามารับชมรับฟังนะครับผมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ